สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของสมัยพยากรณ์และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะคลิปวิดีโอนี้ค่ะก็มาติดตามในช่องสมัยพยากรณ์กันเหมือนเช่นเคยนะคะจากคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นช่วงที่สมัยเป็นหวัดนะคะก็เลยมีการทดลองใช้เสียงจาก AI นะคะปรากฏว่าแฟนหลายๆคนนะคะก็อยากจะให้สมัยนั้นกลับมาใช้เสียงเหมือนเดิมนะคะโอเคได้เลยนะคะเราก็จะจัดให้ค่ะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เราจะพูดถึงการโคจรโยกย้ายของดาวพระพฤหัสบดีค่ะซึ่งถือว่าเป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่และดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยก็กำลังจะทำการโคจรเดินหน้าเข้าสู่ราศีกรกฎในช่วงวันที่2 ตุลาคมปี 2568 ค่ะซึ่งถือว่าเป็นจังหวะที่มีความสำคัญอย่างยิ่งเลยนะคะเพราะการที่ดาวพระพฤหัสบดีดาวสุภเคราะห์ใหญ่ดาวแห่งครูใหญ่ได้โคจรมาเป็นมหาอุดในครั้งนี้นะคะก็จะส่งผลในแง่มุมของความมั่นคงแล้วก็จะส่งพลังอย่างมากที่สุดในรอบหลายปีให้กับแต่ละลัคนาราศีค่ะเรามาเช็คกันได้ในคลิปวิดีโอนี้นะคะว่าแต่ละราศีจะได้รับอิทธิพลจากดาวพระพฤหัสบดีในครั้งนี้อย่างไรบ้างค่ะคลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะดาวพระพฤหัสบดีนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะแล้วก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระของคุณค่ะในวันที่2 ตุลาคมปี 2568ดาวพระพฤหัสบดีจะทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎมาอยู่ในเรือนสุภะของดวงชะตานะคะก็เป็นจังหวะที่ดาวพระพฤหัสนั้นจะให้ผลให้คุณแก่ชาวลัคนาราศีพิจิกเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะลองนึกภาพตามนะดาวพระพฤหัสนั้นถือว่าเป็นดาวแห่งครูใหญ่นะคะถือว่าเป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่ดาวที่ให้ผลในแง่มุมของความอุดมสมบูรณ์ความก้าวหน้าและความสำเร็จค่ะเมื่อโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนสุภะของดวงชะตาและได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดนะคะก็จะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นจะมีความเจริญรุ่งเรืองมีความรู้นะคะมีชื่อเสียงนะคะเพราะคำว่ามหาอุดนั้นถือว่าเป็นตำแหน่งที่แข็งแรงที่สุดนะคะเป็นตำแหน่งที่จะอุดมไปด้วยชัยชนะและความสำเร็จค่ะและสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกเองนะคะก็เป็นราศีที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความลึกซึ้งลึกลับความเข้มแข็งความมุ่งมั่นเป็นคนที่ดูภายนอกเนี่ยอาจจะนิ่งๆแต่ภายในนั้นมีไฟแรงกล้ามีพลังแห่งการต่อสู้แล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้ยอมแพ้อะไรง่ายๆค่ะและเมื่อดาวพระพฤหัสมากระตุ้นอยู่ในเรือนสุภะซึ่งเป็นภพเรือนของเป้าหมายแล้วเมื่อชาวลัคนาราศีพิจิกล็อกเป้าอะไรไว้แล้วคุณจะเดินไปจนสุดทางคุณจะทำด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจนี่จึงถือว่าเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีพิจิกมีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างมากเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ในวงการใดสายงานใดไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุระส่วนตัวเรื่องการเงินหรือแม้แต่ในมุมต่างๆของชีวิตชาวลัคนาราศีพิจิกจะจัดการได้ดีมากขึ้นค่ะเรามาพิจารณากันไปในแต่ละด้านเลยนะคะด้านที่จะส่งผลอย่างโดดเด่นต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกอย่างมากเลยนั่นก็คือด้านการเงินค่ะในด้านการเงินนะสมัยมองว่าในจังหวะที่ดาวพระพฤหัสบดีดาวเจ้าเรือนกระดุมพระดาวเจ้าเรือนปุตตะของชาวพิจิกโคจรมาเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนสุภะของดวงชะตาเป็นช่วงที่คุณเริ่มมองเห็นช่องทางที่กว้างมากยิ่งขึ้นแล้วค่ะเงินจะไม่ได้มาจากช่องทางเดียวเงินจะไม่ได้มาจากงานหลักงานประจำแล้วนะคะดูเหมือนว่าประตูในการสร้างรายได้เนี่ยจะเปิดกว้างจากหลายๆช่องทางเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นจากออนไลน์นะคะจากรายได้เสริมจากการค้าขายจากการลงทุนหรือแม้แต่โชคลาภเล็กๆที่คาดไม่ถึงก็จะมีเกณฑ์เกิดขึ้นค่ะชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดที่เคยเป็นหนี้เป็นสินนะคะช่วงนี้จะเริ่มเห็นหนทางในการปลดหนี้หรือบางคนอาจจะได้ปรับโครงสร้างหนี้ค่ะมีเกณฑ์ที่จะได้เบาสบายมากยิ่งขึ้นในเรื่องของการชำระหนี้นะคะคุณจะรู้สึกว่าเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหจ่ายหนักมากในแต่ละเดือนในแต่ละงวดแต่พอได้ปรับโครงสร้างหนี้ก็รู้สึกเหมือนว่าเบาสบายมากยิ่งขึ้นมีความคล่องตัวทางด้าน
การเงินมากยิ่งขึ้นนะคะและการที่ดาวพระพฤหัสโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนสุภะเนี่ยสุภะยังหมายถึงทรัพย์สินด้วยนะอย่างเช่นบ้านรถที่ดินนะคะหมายถึงการแต่งงานก็ได้ชาวลัคนาราศีพิจิกหลายคนหลายท่านจะมีโอกาสได้ทรัพย์สินชิ้นใหม่ๆบางคนได้ซื้อบ้านนะคะบางคนได้ซื้อที่ดินคอนโดบางคนได้ซื้อรถคันใหม่หรือบางคนได้ขายรถคันเก่าออกไปแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นรถคันใหม่นะคะมันก็ขึ้นอยู่กับจังหวะขึ้นอยู่กับบริบทและที่สำคัญขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของแต่ละคนด้วยนะคะอย่างไรก็ตามดาวพระพฤหัสดาวกดุมพะเมื่อมาสถิตอยู่ในเรือนสุภะนะคะสมัยมองว่าทิศทางการเงินของคุณนั้นจะเป็นไปอย่างดีมีเกณฑ์ได้เงินจากออนไลน์มีเกณฑ์ได้เงินจากทางไกลทางต่างประเทศและมีโอกาสได้เงินจากความรู้ความสามารถของตัวคุณเองด้วยนะคะแต่ข้อระมัดระวังค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกเลยก็คือดาวพระพฤหัสนั้นเป็นดาวใจใหญ่ค่ะนะคะเป็นดาวที่ค่อนข้างที่จะฮึกเหิมเหมือนกันนะเวลาที่คุณมีเงินมากขึ้นเวลาที่รายรับเข้ามาหลากหลายทางใครมาชื่นชมยินดีคุณอาจจะใจดีกับเขามากเกินไปมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินเกินตัวหรือใจใหญ่ไปลงทุนบางสิ่งบางอย่างโดยที่คุณไม่ได้วางแผนดีพอนะคะมันอาจจะได้เป็นภาระมากกว่าผลกำไรนะนี่คือสิ่งที่สมัยอยากจะแนะนำหรือว่าอยากจะให้ชาวลัคนาราศีพิจิกระมัดระวังเพราะฉะนั้นคุณต้องรู้จักแบ่งสัดส่วนเงินให้ดีค่ะส่วนไหนเก็บส่วนไหนออมนะส่วนไหนเผื่อลงทุนอย่าเอาเงินทั้งก้อนของคุณที่คุณมีไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเราต้องแบ่งสัดส่วนเงินด้วยนะคะและอย่าลืมว่าคุณควรจะเจียดเงินไว้เพื่อทำบุญเพราะบุญเนี่ยก็จะเป็นตัวเสริมพลังค่ะให้ดาวพระพฤหัสมีความเข้มแข็งเพื่อที่การเงินของคุณจะได้มั่นคงมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับด้านการงานนะคะหลังจากวันที่2ตุลาคมปี2568เป็นต้นไปชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะนี่คือช่วงเวลาที่สำคัญอย่างมากค่ะงานที่คุณเคยทำไม่ว่าจะเป็นงานประจำนะหรืออาจจะเป็นธุรกิจส่วนตัวงานฟรีแลนซ์อะไรต่างๆชาวพิจิกคุณจะถูกผลักดันให้ก้าวเข้าสู่บทบาทใหม่ๆค่ะงานที่เกี่ยวข้องกับความรับผิดชอบงานที่เกี่ยวข้องกับการเรียนการสอนการวิจัยงานที่เกี่ยวข้องกับการวางแผนคุณจะทำได้ดีมีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นชาวลัคนาราศีพิจิกอาจจะได้เป็นหัวหน้าทีมอาจจะได้คุมทีมทำโปรเจกต์ใดโปรเจกต์หนึ่งเป็นหัวหน้าโปรเจกต์นะหรือว่าทำหน้าที่สำคัญอย่างเช่นต้องไปเจรจากับลูกค้ารายใหญ่อะไรประมาณนี้นะคะมันจะมีความชัดเจนมากขึ้นเลยเกี่ยวกับเรื่องของการงานดาวพระพฤหัสบดีโคจรมาเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนสุภะมันเป็นเหมือนกับว่าแสงส่องมายังตัวคุณจะมีพลังในการสื่อสารมีพลังในการเจรจาและตัวคุณจะมีความน่าเชื่อถือเวลาพูดอะไรไปใครๆเขาก็จะเชื่อฟังเวลาสื่อสารกับผู้ใหญ่ก็จะเชื่อถือในตัวคุณเสนอแผนงานเสนอโครงการอะไรไปมีเกณฑ์ที่จะได้รับการอนุมัติสูงค่ะยิ่งถ้าเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับทางไกลทางต่างประเทศงานที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายการศึกษาศาสนาหรือการให้คำปรึกษาก็ถือว่าดวงงานจะพุ่งแรงอย่างมากเลยทีเดียวค่ะชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดที่ทำธุรกิจส่วนตัวนี่ถือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการขยับขยายนะมีลูกค้าใหม่ๆมีคู่ค้าใหม่ๆหรืออาจจะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆให้คุณสนใจได้ซื้อเข้ามาวางขายแบบนี้ก็ได้นะหรือชาวลัคนาราศีพิจิกบางคนอาจจะได้ร่วมกันกับชาวต่างชาติหรือการทำงานออนไลน์นะคะที่จะส่งผลทำให้คุณมีชื่อเสียงมีเครือข่ายใหม่ๆซึ่งส่งผลดีต่อคุณในระยะยาวนะคะในจังหวะที่ดาวพระพฤหัสมาเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนสุภะเนี่ยสมัยอยากจะบอกเลยนะว่าเป็นช่วงเวลาที่ชาวพิจิกต้องทุ่มเทต่อด้านการงานให้มากค่ะใส่อะไรได้ใส่ไปเลยใส่ให้เต็มที่ใช้พลังงานของคุณใช้ความรู้ใช้ทักษะที่คุณมีได้อย่างเต็มที่นะคะทำงานให้เต็มที่ไปเลยค่ะมันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างมากแต่สิ่งที่สำคัญต้องรู้จักบาลานซ์ตัวเองด้วยนะไม่ใช่หักโหมจนเกินไปจนไม่เติมความสุขให้กับตัวเองนะคะต่อมาในด้านความรักความสัมพันธ์ค่ะชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดที่โสดอยู่มีเกณฑ์จะได้สละโสดนะคุณอาจจะได้เจอกับคนใหม่ที่มีคุณสมบัติครบค่ะทั้งด้านฐานะความรู้แล้วก็ความจริงจังจริงใจกับคุณนะคะคุณอาจจะได้รู้จักกับคนคนนี้ผ่านการทำงานผ่านการเรียนหรือผ่านการแนะนำจากผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะแล้วก็ได้เรียนรู้ศึกษาดูใจกันไปจนทำให้คุณรู้สึกมั่นคงในความสัมพันธ์การที่คุณได้เริ่มต้นสานสัมพันธ์กับใครในระยะนี้เนี่ยมันจะเป็นความสัมพันธ์
นธ์แบบชั่วคราวก็จริงแต่คุณรู้สึกว่ามันเหมือนกับเรารู้จักกันมานานนะคะเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่าได้เจอกับคนที่ใช่นั่นเองสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกท่านที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วนะคะความสัมพันธ์จะได้พัฒนาไปอีกระดับหนึ่งค่ะใครที่ยังไม่ได้แต่งงานแต่งกันก็จะได้แต่งงานกันนะใครที่ยังไม่ได้วางแผนกันมีบุตรมีลูกก็จะได้วางแผนคู่ไหนที่ยังไม่ได้ซื้อบ้านซื้อรถร่วมกันก็จะมีเกณฑ์ได้ซื้อนะคะมันจะเป็นช่วงจังหวะที่ได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกระดับหนึ่งอย่างที่สมัยบอกไปนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะสิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังคือเรื่องอารมณ์ที่ค่อนข้างรุนแรงและการพูดจาที่ตรงจนเกินไปอาจจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกกดดันรู้สึกเครียดกับคำพูดของคุณก็ต้องรู้จักใช้ความอ่อนโยนให้มากขึ้นนะคะจะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นราบรื่นกว่าที่คุณคิดอีกค่ะในมุมของสุขภาพค่ะดาวพระพฤหัสมาเป็นมหาอุดนี่ถือว่าโดยรวมดีมากนะใครที่มีโรคประจำตัวใครที่มีอาการป่วยเรื้อรังจะเริ่มเห็นการฟื้นตัวหรือเจอการรักษาที่เหมาะสมกับตัวคุณค่ะและสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังคือเรื่องน้ำหนักความดันและไขมันค่ะเพราะดาวพระพฤหัสมาอยู่ในเรือนสุภะและเป็นมหาอุดเนี่ยจะทำให้คุณเอนจอยกับการกินเอนจอยกับการใช้ชีวิตนะเพราะฉะนั้นคุณอาจจะเผลอในเรื่องของการกินมากจนเกินไปทานอาหารที่มีไขมันทานอาหารที่มีความหวานมากจนเกินไปก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องนี้ด้วยค่ะโดยภาพรวมแล้วเนี่ยนะคะชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงที่ดาวพระพฤหัสโคจรมาเป็นมหาอุดตั้งแต่วันที่2ตุลาคมเป็นต้นไปถือเป็นช่วงเวลาแห่งการผลักดันครั้งยิ่งใหญ่ค่ะการงานจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาการเงินจะมั่นคงและขยายตัวความรักมีแนวโน้มที่สดใสขึ้นสุขภาพก็จะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับค่ะสิ่งที่สมัยอยากจะฝากไว้ก็คือพลังของดาวพระพฤหัสแม้จะเป็นพลังที่ดีอย่างมากแต่ก็ต้องใช้ด้วยความพอดีอย่าใจใหญ่จนเกินไปอย่าทุ่มอะไรที่สุดโต่งจนเกินไปค่ะเพราะอย่างไรก็ตามคนเราต้องรู้จักบาลานซ์ชีวิตนั่นเองค่ะก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวพิจิกทุกคนทุกท่านก้าวเข้าสู่เส้นทางใหม่ที่มั่นคงเต็มไปด้วยความสำเร็จเงินทองความรักและสุขภาพที่ดีในทุกๆวันนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ